อันนี้คือบ้านหลังน้อยๆขอไปวางไว้ข้างทะเลเป็นบ้านสำหรับพักอาศัยของนักท่องเที่ยวช่วงหน้าร้อนมันจะมีหลายๆอย่างหลายๆสไตล์ตัวก่อนบ้านเป็นหลังเองค่ะก็คือว่าเอาใส่รถไปแล้วไปวางไว้ที่ขี้ทรายข้างทะเลมันก็จะตั้งอยู่ข้างทะเลแต่ก็ต้องเสียภาษีเสียค่าน้ำค่าไฟตัวเนี่ยค่ะอันนี้บ้านสำหรับทะเลเรียกว่าสแตรนด์เฮาส์เจอตอนนี้มันยังมาใจหน้าฮ้อนเตี้ยยังมามีนักท่องเที่ยวมาเขาก็เลยเอามาฝากเก็บไว้ที่นี่นี่ค่ะเรียงกันเป็นแลบบ้านหลังน้อยสำหรับเอาไว้ข้างทะเลเอามาเก็บไว้นี่ก่อนกันเดียวแน่ฮ้อนก็ย้ายไปไว้ทะเลมีหลายแบบตัวเจ้าเป็นไม้ก็มีหลายอย่างเนี่ยค่ะสำหรับอยู่ทะเลแล้วก็นอนตัวก็ได้มันจะมีขาวางบนปืนขี้ทรายแค่4 ขาขาบอก9 เสาขอโทษ มี4 เสาเล็กแต่ละหลังก็มีประมาณ4 เสาเองค่ะเพราะมันหลังน้อยนี่ก็ประมาณแต่2 ห้องโอเคค่ะขอบคุณที่กดดูค่ะ